ตะเกียงเจ้าพายุนะครับกระเช้าเล็กโคแมคโครแมนครับ4 ภาษาฮะใบบนแดงอีลาเมลเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบรื้อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดครับแล้วก็ไล่ระบบลมคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ